กียงนะครับตะเกียงโบราณ oil lamps time of Jesus ในยุคสมัยของพระเยซูคริสต์เปอร์เซียต้องการทำลายหลักฐาน Mosaic. Why? And find something important in พื้น there. โมเสส เขาต้องการขอให้นะครับพบสันนิษฐานอนุญาตนะครับเพื่อเขาจะรื้อทำลายเพื่อจะไปค้นหาสิ่งที่สำคัญที่อยู่ข้างล่างตรงกลาง When they started digging, they found many oil lamps. ก็เลย Time ไป of Jesus. พบนะครับตะเกียงนะครับตะเกียงโบราณ Oil lamps, time of Jesus. ในยุคสมัยของพระเยซูคริสต์ And was a question, wait a second, why so many oil lamps ทำไม in มีตะ one เกียง room? น้ำมันนี้มากมายอยู่ในห้องเดียว So it was a sign that people from the time of after the time of Jesus คนหลังยุคพระเยซูคริสต์ came to the one important spot, was gathered there, worship มา there. รวมกันในที่เดียวกันครับนมัสการ But the question was, what is the spot? What is that? แน่นอนเราต้องมารวมกันที่นี่ They also found many depictions of pomegranate. เราที่พบนะครับ Pomegranate is a typical Jewish symbol เป็นเครื่องหมายที่ใช้สำหรับชาว because the Lord promised people in this land pomegranate. พระเจ้าได้สัญญานะครับกับชาวยิว And also more than 100 inscription on the wall. And one of inscription มี in คำ Hebrew เขียน says จารึกในภาษาฮิบรู House of Shimon. ว่าบ้านของซิม You know who is Shimon? Shimon we pronounce in Hebrew, เชโตร but in English Simon. ภาษาอังกฤษคือไซมอน That's why we know that it's exact spot from ในที่สุดเราก็เลย early years รู้ว่านะครับ House of Peter. บ้านนี้เป็นบ้านของเปโตรอยู่ที่นี่ And later on, church decided to build here magnificent octagonal church, และ just in commemoration of เขาพยายามสร้างจำลองออกมานะครับจากสถานที่เดิมนี้ว่าบ้านเปโตรมีหน้าตาแบบนี้ที่เขาใช้เป็นที่ประชุมด้วย in the center they put magnificent mosaic floor. นั้นตรงกลางนะเขาก็จะใช้พวกกระเบื้องนะที่มันมีลายสวยงามนะครับปูอยู่ข้างใน With a peacock in the center, ก็จะมีเหมือนรูปนกยูงนะครับ because peacock was a symbol of eternal life. นกยูงเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตนิรันดร์เขาก็เลย But in the 7th century, church was destroyed แล้วก็ศตวรร by ษที่ 7 Persians. Okay, เปอร์เซียก็ทำลายคริสตจักรที่นี่ and Virgilio Corbo had many evidence that it belonged to Peter. หลักฐานที่เราค้นพบรู้ว่า And later on, you see cross over there. Because อ๋อ หลุมศพหลุมศพ บ้านเปโตรนะคะก็ทำเป็นจบเพื่อให้มองเห็นสิ่งที่เป็นของแท้ในสมัยของที่สาวกพระเยซูยังมีชีวิตอยู่นะคะและอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะสวัสดีค่ะ บิลดิ้งนี้เป็นทาเบอร์นาโกของบ้านของที่สวมทับบ้านของเปโตรแปดเหลี่ยมค่ะอัศจรรย์มากมันสวยมากนะคะ นี่ค่ะเรามาถึงแล้วนะคะไม่มีใครใส่แล้วมันจะเป็นปั้นของปีเตอร์เปาโลค่ะ สถานที่นี้นะคะเขาสร้างทับบ้านของเปโตรโดยให้มันมีสัญลักษณ์คือเป็นรูปเรือ เพราะว่าเปโตรเป็นชาวประมงนะคะเชิญค่ะ